ท่ามกลางผืนน้ำสีเทอร์ควอยซ์อันกว้างใหญ่ของหมู่เกาะพาราเซลในทะเลจีนใต้มีวงกลมสีน้ำเงินเข้มขนาดมหึมาที่ดูโดดเด่นและลึกลับชาวประมงเรียกขานมันว่าหลุมมังกรลึกลงไปในความมืดมิดที่ไร้ซึ่งแสงสว่างและอากาศหายใจนักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบความจริงที่น่าตื่นตะลึงอาณาจักรของไวรัสปริศนากว่า 1,700 ชนิดที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนและระบบนิเวศโบราณที่เปลี่ยนสารพิษร้ายแรงให้กลายเป็นพลังงานซึ่งอาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการไขความลับการกำเนิดชีวิตบนโลกและจักรวาลร่วมเดินทางดำดิ่งสู่ก้นบึ้งของโลกในหลุมมังกรปริศนาโรงงานผลิตสารพิษและไวรัสพันปีสมองของเรามีน้ำหนักเพียงแค่ประมาณ 2% ของร่างกายแต่กลับใช้พลังงานมากถึง 20% ต่อวันแสดงให้เห็นว่าสมองคืออวัยวะที่ต้องทำงานหนักอยู่ตลอดเวลาการดูแลสมองจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ไม่ควรมองข้าม Clarity Omega 3 Norway Daily น้ำมันปลาบริสุทธิ์ระดับพรีเมียมที่คิดค้นสูตรและผลิตจากประเทศนอร์เวย์ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกคุณภาพเพื่อการดูแลสมองของคุณศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ clarity.asia/abdul-story หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับเรื่องราวเริ่มต้นขึ้นที่ซานชาหยงเล่อบรูโฮหรือที่รู้จักกันในนามหลุมมังกรสถานที่แห่งนี้ไม่ได้มีตัวตนอยู่แค่ในแผนที่ทางภูมิศาสตร์แต่ยังโลดแล่นอยู่ในตำนานวรรณกรรมเอกของจีนเรื่องไซอิ๋วโดยเชื่อกันว่าที่นี่คือทางเข้าสู่วังมังกรใต้สมุทรและเป็นสถานที่ที่ซุนหงอคงได้รับกระบองทองคำวิเศษอาวุธคู่กายมาจากราชาแห่งมังกรในความจริงทางวิทยาศาสตร์หลุมมังกรตั้งอยู่ในแนวปะการังหยงเล่อจากการสำรวจอย่างละเอียดโดยสถาบันวิจัยชั้นนำของจีนเช่น First Institute of Oceanography ในช่วงปี 2016-2017 ด้วยการใช้อุปกรณ์ที่ทันสมัยอย่างหุ่นยนต์ใต้น้ำหรือ ROV รุ่น FCV 2000D พวกเขาก็ได้ยืนยันความลึกที่น่าทึ่งถึง 300.89 เมตรแม้สถิติความลึกนี้เพิ่งจะถูกทำลายโดยหลุมน้ำเงินทามจาในอ่าวเชตูมอลประเทศเม็กซิโกที่มีความลึกกว่า 420 เมตรเมื่อเร็วๆนี้แต่หลุมมังกรแห่งนี้ยังคงมีความพิเศษเฉพาะตัวที่ไม่เหมือนใครนั่นคือรูปร่างภายในที่ซับซ้อนจากการสแกนภูมิประเทศ3มิติพบว่าภายในหลุมไม่ได้ดิ่งตรงแต่มีรูปร่างคล้ายกับรองเท้าบัลเล่ที่มีความซับซ้อนมีส่วนป่องและส่วนคอดโดยปากหลุมกว้างประมาณ130เมตรแต่พอดิ่งลงไปกลับแคบลงเหลือเพียง26เมตรที่ก้นหลุมและจุดก้นหลุมยังเยื้องศูนย์จากปากหลุมไปไกลถึง118เมตรโครงสร้างที่บิดเบี้ยวและปิดกั้นนี้เองทำให้มันกลายเป็นระบบนิเวศที่แยกตัวโดดเดี่ยวจากมหาสมุทรภายนอกอย่างสมบูรณ์ไร้กระแสน้ำรบกวนเมื่อเราดำดิ่งลึกลงไปผ่านความสวยงามของแนวปะการังที่ปากหลุมสภาพแวดล้อมจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงหลุมมังกรแห่งนี้มีการแบ่งชั้นของน้ำที่ชัดเจนอย่างมากหรือที่เรียกว่าการแบ่งชั้นตามแนวดิ่งที่ความลึกประมาณ 80-100 เมตรคือจุดเปลี่ยนสำคัญที่เรียกว่าเคโมไคลหรือเส้นแบ่งทางเคมีณจุดนี้ปริมาณออกซิเจนที่ละลายในน้ำจะลดหวบลงจนกลายเป็นศูนย์หรือสภาวะแอนน็อกซิกสาเหตุหลักมาจากรูปร่างของหลุมที่แคบและลึกทำให้กระแสน้ำจากภายนอกและคลื่นลมไม่สามารถส่งอิทธิพลลงไปกวนน้ำที่ก้นหลุมได้ในโลกใต้น้ำที่ความลึกเกิน100เมตรลงไปจึงเปรียบเสมือนดาวเคราะห์อีกดวงหนึ่งที่นั่นไม่มีแสงสว่างไม่มีออกซิเจนและอุณหภูมิลดต่ำลงอย่างรวดเร็วสำหรับสัตว์ทะเลทั่วไปและมนุษย์ที่นี่คือเขตแดนแห่งความตายแต่สำหรับสิ่งมีชีวิตขนาดจิ๋วนี่คือบ้านที่พวกมันวิวัฒนาการมานับล้านปีในความมืดมิดและเต็มไปด้วยพิษร้ายนี้นักวิทยาศาสตร์กลับพบสัญญาณชีพที่พลุกพล่านผลการวิเคราะห์รหัสพันธุกรรมล่าสุดพบว่าในหลุมนี้มีไวรัสอาศัยอยู่หนาแน่นอย่างน่าเหลือเชื่อทีมวิจัยสามารถระบุชนิดของไวรัสได้เกือบ 1,700 สายพันธุ์สิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือไวรัสส่วนใหญ่ที่พบนี้เป็นสายพันธุ์ที่ไม่สามารถระบุได้หรือไม่ตรงกับฐานข้อมูลใดๆที่มนุษย์เคยรู้จักมาก่อนนี่คือการค้นพบความหลากหลายทางพันธุกรรมที่ซ่อนเร้นครั้งสำคัญการศึกษาจีโนมของไวรัสพบว่าส่วนใหญ่จัดอยู่ในกลุ่มคอโดวิลิเซตและเมกาวิลิเซตไวรัสเหล่านี้ไม่ได้ทำหน้าที่เป็นเพียงผู้แพร่เชื้อโรคแต่พวกมันคือแบคทีริโอเฟจหรือไวรัสที่กินแบคทีเรียเป็นอาหารในระบบนิเวศปิดตายเช่นนี้ไวรัสเปรียบเสมือนผู้คุมกฎที่คอยควบคุมประชากรจุลินทรีย์ไม่ให้มีมากเกินไปและที่สำคัญคือพวกมันช่วยหมุนเวียนสารอาหารจากการทำลายเซลล์แบคทีเรีย
ปลดปล่อยอินทรียสารกลับคืนสู่ระบบเพื่อให้สิ่งมีชีวิตอื่นๆนำไปใช้ต่อได้นอกจากนี้ยังพบยีนเมตาบอลิซึมเสริมในไวรัสเหล่านี้ซึ่งช่วยเร่งกระบวนการสังเคราะห์แสงและวัฏจักรซัลเฟอร์ในโฮสต์ของมันแสดงให้เห็นว่าไวรัสคือกลไกสำคัญที่ขับเคลื่อนวัฏจักรชีวิตในสภาพแวดล้อมสุดขั้วนี้ท่ามกลางสภาวะที่ไม่มีออกซิเจนสิ่งมีชีวิตในหลุมมังกรอยู่รอดได้อย่างไรคำตอบอยู่ที่กระบวนการเมตาบอลิซึมแบบโบราณนักวิจัยได้ค้นพบกลุ่มจุลินทรีย์พิเศษในชั้นน้ำลึกและชั้นตะกอนเช่นกลุ่มนาโนอาเคียแพลนโตไมซิโทตาและคอโรเฟกโซตาสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ไม่ได้ใช้การสังเคราะห์ด้วยแสงเหมือนพืชแต่พวกมันใช้กระบวนการทางเคมีที่ซับซ้อนในการดำรงชีวิตหนึ่งในกระบวนการที่น่าทึ่งที่สุดที่พบคือวูดลุงดาวพาธเวย์ซึ่งเป็นวิธีการตรึงคาร์บอนที่เก่าแก่ที่สุดในรูปแบบหนึ่งบนโลกพบในแบคทีเรียกลุ่มเดฮาโลคอคอยดาเลสและเดซันโฟแบคทีเรียเลสในชั้นน้ำที่ลึกที่สุดกระบวนการนี้ช่วยให้จุลินทรีย์สามารถสร้างพลังงานและเปลี่ยนคาร์บอนไดออกไซด์ให้กลายเป็นอาหารได้ในสภาวะที่ไร้ออกซิเจนโดยสิ้นเชิงนอกจากนี้พวกมันยังมีวิถีชีวิตแบบมิกโซโทรฟีคือมีความยืดหยุ่นสูงสามารถสลับโหมดการกินอาหารได้หลากหลายวิธีเพื่อเอาตัวรอดการศึกษาจุลินทรีย์เหล่านี้เปรียบเสมือนการมองย้อนกลับไปดูสิ่งมีชีวิตในยุคกำเนิดโลกหรือแม้แต่การจำลองความเป็นไปได้ของสิ่งมีชีวิตบนดาวดวงอื่นที่มีมหาสมุทรใต้เปลือกน้ำแข็งเช่นดวงจันทร์ยูโรปาของดาวพฤหัสบดีความลึกลับของหลุมมังกรยังมีความอันตรายซ่อนอยู่พื้นที่ส่วนลึกของหลุมเปรียบเสมือนโรงงานสารพิษตามธรรมชาติในชั้นน้ำที่ลึกกว่า100เมตรลงไปหรือโซนแอนน็อกซิก2เต็มไปด้วยก๊าซไข่เน่าหรือไฮโดรเจนซัลไฟด์ที่สะสมตัวจากกระบวนการลดซัลเฟตของแบคทีเรียกลุ่มเดซันโฟแบคทีโรตาแต่สิ่งที่น่ากังวลกว่านั้นคืองานวิจัยด้านเมตาจีโนมิกส์ล่าสุดเผยให้เห็นว่าที่นี่เป็นแหล่งสะสมของยีนที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนปรอทให้กลายเป็นเมทิลเมอร์คิวรีสารนี้เป็นปรอทในรูปอินทรีย์ที่มีพิษร้ายแรงต่อระบบประสาทและสามารถสะสมในห่วงโซ่อาหารได้โดยกระบวนการนี้ขับเคลื่อนโดยแบคทีเรียกลุ่มเดลต้าโปรทีโอแบคทีเรียที่อาศัยอยู่ในชั้นน้ำลึกที่ไร้ออกซิเจนและในตะกอนก้นหลุมนอกจากสารปรอทแล้วยังมีการสะสมของมีเทนจำนวนมหาศาลที่ก้นหลุมซึ่งเกิดจากการย่อยสลายอินทรียสารที่ทับถมกันมานับหมื่นปีอย่างไรก็ตามธรรมชาติได้สร้างสมดุลไว้อย่างน่าทึ่งเพราะในขณะที่มีแบคทีเรียผู้สร้างพิษก็ยังมีกลุ่มจุลินทรีย์ที่ทำหน้าที่บำบัดและบริโภคมีเทนเหล่านี้ไม่ให้รั่วไหลขึ้นสู่ผิวน้ำหลุมมังกรแห่งนี้คือห้องสมุดทางพันธุกรรมและธรณีวิทยาที่เก็บบันทึกประวัติศาสตร์โลกที่สำคัญหลักฐานจากหินงอกหินย้อยที่จมอยู่ใต้น้ำที่ความลึก116เมตรบ่งบอกว่าครั้งหนึ่งระดับน้ำทะเลเคยต่ำกว่านี้มากในช่วงยุคน้ำแข็งเมื่อประมาณ 29,000 ปีก่อนข้อมูลเหล่านี้ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์เข้าใจวัฏจักรการเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำทะเลและภูมิอากาศโลกในอดีตเพื่อนำมาพยากรณ์อนาคตของเราที่สำคัญกว่านั้นการศึกษาการแบ่งชั้นของน้ำและสภาวะขาดออกซิเจนในหลุมมังกรกำลังเป็นแบบจำลองสำคัญให้มนุษย์ได้เรียนรู้และรับมือกับวิกฤตมหาสมุทรขาดออกซิเจนซึ่งเป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมระดับโลกที่กำลังขยายตัวขึ้นเรื่อยๆจากภาวะโลกร้อนการปกป้องซานชาหยงเล่อบรูโฮผ่านมาตรการเข้มงวดของเมืองซานชาที่ห้ามการประมงและการท่องเที่ยวในรัศมี1 ไมล์ทะเลซึ่งเป็นการอนุรักษ์ธรรมชาติและการรักษาพิมพ์เขียวของสิ่งมีชีวิตและคำเตือนจากอดีตเพื่อความอยู่รอดของเผ่าพันธุ์มนุษย์ในอนาคต